ว่ายน้ำเร็วเราจะไปเอาสว่านให้น้องนะเฮ้ยสว่านไม่มีหรอกเอาสว่านเล็กๆอ่ะวันนี้ตีม้าไปตีม้ายังมานี่ตีมาดิอันนี้เป็นเสือมาดิดูนี่มันมาแน่ไปตาพี่ต้องซื้อหรอกพายเรือไปให้หนูเล่าอาจจะไปเที่ยวแล้ว พัดกินอะไรไปซื้อป่ะ ไม่หนูน้ำแข็งแห้ง เอาถั่วดำก็ได้พี่ เอาถั่วดำเฮ้ยยังไม่ตัดผมเลยนี่หว่ากินอะไรอ่ะน้ำแข็งแห้งนะเร็วเดี๋ยวพวกหลังขึ้นมา เดี๋ยวก่อน